เราก็ห่างเวทีมา3 ปีแล้วน่าจะยังมีแฟนๆที่อยากจะดูเสื้อผ้าของทูบอยู่นะครับโชว์นี้ชื่อ The Identity นะครับก็คือตัวตนเราไม่ต้องการที่จะเหมือนใครอะไรที่ทำให้ Identity ของเราแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน1คือจัมเนลลายมือ2คือลูกในตาไม่รู้กี่หมื่นล้านคนมันไม่เหมือนกันถ่ายลูกตาแต่ละคนออกมาแล้วสร้างเป็นลายกราฟิกที่จะนำมาทำเป็นทั้งลายปักลายสกรีนรวมไปถึงโครงสร้างของเสื้อโครงสร้างของงานคราฟติ้งพอได้เสร็จปุ๊บพี่เต้ก็จะโยนระเบิดไปกับพี่1 ตุ้มพี่ก็ต้องไปคิดต่อว่าอะไรที่มันจะเข้ากับดีเทลของเราคอลเลกชันนี้มันจะมีการปักที่มันเป็นนวมเกิดขึ้นเป็นรูปเปลือกตาอยู่ตามหัวไหล่แล้วก็ดึงเรื่องของลูกตาเข้าตาของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นเลเยอร์ซ้อนกันหลายๆชั้นก็จะใช้วิธีการปักผ้าหลายๆชั้นแล้วซ้อนกันไปเรื่อยโชว์ของทูบเราเน้นว่ามันจะต้องตื่นตาดูสนุกเรื่องของ Identity นะครับจะเป็นงานเขาเรียกว่าต้มยำเลยเห็นใครมีความโดดเด่นเราอยากให้เขามาเฉิดฉายอยู่บนเวทีเราโชว์นี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวบุคคลในเชิงของดีไซเนอร์เองเราอาจจะไม่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้นะครับเพราะว่าดีไซเนอร์เป็นปลายน้ำปลายหนึ่งนะครับการผลิตแฟชั่นเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตสีมาถึงผลิตวัสดุมันมีกระบวนการมาก่อนหน้าเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือการมีสไตล์ที่ชัดเจนคุณซื้อเสื้อซีซั่นนี้ซีซั่นหน้าคุณก็ยังเอาไปผสมผสานใส่กันได้นี่ก็เป็น sustainability อย่างหนึ่ง